หนองประจักษ์คู่เมืองลือเรื่องแหล่งธรรมะอารยธรรมบ้านเชียงมรดกโลก 5,000 ปีธานีผ้าหมีขิดธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นทั้งพื้นราบและภูเขาจึงทำให้มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศมากมายและในวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกสถานที่หนึ่งไปกันเลยจ้าการเดินทางด้วยรถยนต์ไปวนอุทยานน้ำตกทานงามมี 3 เส้นทางดังนี้ เส้นทางอุดร บ้านเหล่า โคกลาด อำเภอหนองแสง ระยะทางประมาณ 35 กิโลเมตร เส้นทางอุดรคำกิ้ง บ้านตาด อำเภอหนองแสง ระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร เส้นทางอุดร ห้วยเกิ้ง อำเภอ